เฉพาะนักปราชญ์เท่านั้นที่รู้ว่าความดีคืออะไรจึงเป็นนักปราชญ์เท่านั้นที่สามารถเป็นผู้ปกครองเรามาย้อนกลับไปแหล่งกำเนิดประชาธิปไตยเมื่อ 2,400 กว่าปีก่อนในนครรัฐเอเธนโบราณตอนกำเนิดประเทศกรีกเป็นแบบประชาชนปกครองตนเองในสภานั้นประชาชนเข้าไปนั่งประชุมเพื่อกำหนดนโยบายต่างๆ ประชาชนในสภาณตอนนั้นหมายถึงผู้ชายที่มีวุฒิภาวะมีที่ดินไม่ตกเป็นทาสซึ่งณตอนนั้นมีประมาณ 3-4 หมื่นคนจากประชากร 2-3 แสนคนเพลโตประชาธิปไตยที่ให้ประชาชนปกครองด้วยตัวเองเพราะถ้าประชาชนส่วนใหญ่ไม่มีความรู้ไม่มีปัญญาหลงผิดมีความโลภกิเลสมากสิ่งที่เลวร้ายก็จะตามมาเพราะในอุดมคติของเพลโตคือต้องปกครองด้วย Philosopher King หรือราชาแห่งปราชญ์เพลโตมีชีวิต 427 ปีถึง 347 ปีก่อนคริสตกาลเพลโตเป็นลูกศิษย์ของโสเครติสถูกประหารชีวิตจากสภาณตอนนั้นกรีกปกครองแบบประชาธิปไตยคนหมู่มากมีความผิดในข้อหาทำลายความสงบสุขของประชาชนโสเครติสจึงได้รับโทษโดยการให้ดื่มยาพิษจนเสียชีวิตทำให้เพโตรต่อต้านการปกครองแบบคนหมู่มากเพราะเห็นว่าระบอบประชาธิปไตยคือระบอบของคนหมู่มากซึ่งคนหมู่มากก็จะเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีความรู้เพโตรจึงสนับสนุนนักปราชญ์หรือกษัตริย์นั่นเองเขายังเป็นอาจารย์ของอริสโตเติลเป็นลูกศิษย์ที่เฉลียวฉลาดที่สุดของเพโตรเขาได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองว่ารัฐมีอยู่จริงไม่ใช่เพื่อให้ประชาชนได้อยู่อาศัยแต่เพื่อให้อยู่ได้และดีประชาธิปไตยของกรีกโบราณเป็นประชาธิปไตยแบบทางตรงคือประชาชนทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการปกครองได้โดยตรงเพลโตจึงมองว่าการปล่อยให้ประชาชนชาวกรีกที่ไม่มีความรู้มาปกครองบริหารบ้านเมืองจะก่อให้เกิดความวุ่นวายไม่มีระเบียบนำไปสู่ปัญหาตามมาอีกมากมายเหตุผลที่เพลโตเสนอให้ราชาปาฏเป็นผู้ปกครองรัฐนั่นก็เพราะว่าราชาปาฏเป็นผู้ที่มีความรู้สูงสุดแต่ในความคิดเห็นของสาธารณชนนั้นเป็นไปไม่ได้ที่คนคนเดียวจะรับรู้ความต้องการหรือจุดมุ่งหมายของทุกคนแม้จะเป็นราชาปาฏที่มีอำนาจแต่ก็เป็นคนที่มีสองตาสองหูเหมือนคนอื่นๆมีขอบเขตในการรับรู้ที่จำกัดราชาปาฏไม่สามารถรับรู้แง่มุมต่างๆของปัญหาเพราะเรื่องของสาธารณะเป็นเรื่องของทุกคนรวมกันไม่ได้ไปรู้โลกของบุคคลอื่นๆมีโอกาสเป็นไปได้มากที่การตัดสินใจราชาปาฏจะผิดพลาดหากเป็นแบบที่ว่ามาการตัดสินใจแบบมีส่วนร่วมของทุกคนจะดีกว่าให้ราชาปาฏตัดสินใจเพียงผู้เดียวเพราะรัฐก็ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากประชาชนที่มารวมตัวกันความหมายของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจหรือกล่าวได้ว่าประชาชนเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดประชาชนทุกคนในรัฐมีความเท่าเทียมกันตามกฎหมายตลอดจนมีสิทธิที่จะทำอะไรก็ได้แต่ไม่ให้ใครเดือดร้อนและเสรีภาพตามกฎหมายที่เท่าเทียมกันการปกครองจำเป็นต้องได้รับความยินยอมจากประชาชนส่วนใหญ่ในรัฐหรือในปัจจุบันคือการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนั่นเองเพลโตได้รับการยอมรับว่าเป็นไอเดียลิสต์หรือนักอุดมคติเพโตมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างควรจะดีที่สุดเท่าที่มันสามารถเป็นได้ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็จะกลายเป็นสากลในที่สุดเขาได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับรัฐและกฎหมายไว้หลายเล่มที่เด่นๆคือ The Republic The Statesman และ The Law สำหรับเพโตรรัฐจะต้องให้ความยุติธรรมก็คือการให้ทุกๆคนในสิ่งที่เขาควรจะได้ซึ่งก็คือผลตอบแทนที่สังคมจะมอบให้บุคคลตามกำลังและความสามารถของบุคคลนั้นๆแล้วในวันนี้ประชาธิปไตยที่เราใช้กันอยู่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงแล้วหรือยัง